Welcome back to my channel เรียน English with ครูปุ๋ยสวัสดีค่ะพบกับช่องเรียน English with ครูปุ๋ยอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะครูปุ๋ยมีคำศัพท์สระโฟนิกนะคะที่ออกเสียง e นะคะว่าสระที่ออกเสียง e นี้มีสระไหนบ้างนะคะมีสระตัวไหนที่ออกเสียง e แล้วคำศัพท์มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ let's go ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าสระที่ออกเสียง e มีอะไรบ้างนะคะสระตัวแรกเลยนะคะก็คือตัว e นั่นเองนะคะตัว e ก็จะออกเสียง e นะคะยกตัวอย่างคำเลยนะคะคำแรกเลยก็คือคำว่า b b b คำที่สองนะคะ she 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 คำที่สามนะคะ he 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 คำที่สี่นะคะ me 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 ค่ะอันนี้คือประเภทแรกนะคะที่ออกเสียง e นะคะมาดูประเภทที่สองก็คือสระที่ออกเสียง e นะคะก็จะเป็นตัว double e หรือ e e ก็คือมี e 2 ตัวนั่นเองนะคะตัวอย่างของคำนะคะก็จะมีคำว่า see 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 คำที่สองนะคะ meet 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 คำที่สาม feed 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 คำที่สี่ be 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 คำที่ห้า bean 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 ค่ะประเภทมาดูประเภทที่สามเลยนะคะประเภทที่สามที่ออกเสียง e นะคะก็จะเป็นตัว e กับตัว a อยู่ติดกันเลยนะคะก็คือ e กับ a จะออกเสียง e เหมือนกันนะคะตัวอย่างของคำนะคะก็คือคำแรก meet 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 คำที่สอง read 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 คำที่สามนะคะ see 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 คำที่สี่ team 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 นะคะส่วนต่อไปนะคะสระที่ออกเสียง e ประเภทที่สี่นะคะก็คือมีตัว i กับตัว e นะคะถ้าเจอตัว i กับตัว e ให้ทุกคนรู้ได้เลยว่ามันจะออกเสียง e นะคะยกตัวอย่างคำศัพท์นะคะ field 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 คำต่อไปนะคะ believe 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 แล้วก็เหลืออีกประเภทหนึ่งนะคะประเภทสุดท้ายนะคะที่ออกเสียง e นะคะก็คือมีตัว e กับตัว i นั่นเองนะคะถ้าเจอตัว e กับตัว i ก็จะต้องออกเสียง e เหมือนกันนะคะให้ทุกคนจำไว้นะคะคำแรกเลยนะคะ receive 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 ค่ะเดี๋ยวเรามาทวนกันใหม่นะคะว่าสระที่ออกเสียง e มีอะไรบ้างนะคะสระที่ออกเสียง e จะมีอยู่5ประเภทนะคะประเภทแรกคือตัว e ตัวเดียวนะคะตัว e ตัวเดียวที่ออกเสียง e นะคะเหมือนคำว่า he she me be นะคะประเภทที่2ก็คือตัว e 2 ตัวหรือ double e ก็ได้นะคะก็คือจะมีคำว่า see meet feed be bean นะคะประเภทที่3นะคะก็จะเป็นเสียง e เหมือนกันก็จะเป็นตัว e กับตัว a นะคะก็จะมีคำว่า meet read see team นะคะประเภทที่4ก็คือเสียงอาจจะมีตัว i กับตัว e นะคะที่ออกเสียง e นะคะยกตัวอย่างคำก็คือคำว่า field กับ believe
นะคะ อาจจะมีคำอื่นอีกเยอะๆอันนี้คือเป็นแค่ตัวอย่างเนาะส่วนประเภทที่ 5 ที่ออกเสียง e ได้เหมือนกันนะคะก็คือสระที่เป็นตัว e กับตัว i นะคะตัว e กับตัว i ก็จะออกเสียง e นะคะก็จะเป็นคำว่า receive นะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสระที่ออกเสียง e นะคะครูก็ขอฝากนะคะสระที่ออกเสียง e ให้ทุกๆคนนะครับลองถ้าเจอคำศัพท์แบบนี้ที่ออกเสียงแบบนี้มีสระแบบนี้ให้รู้ได้เลยว่าออกเสียง e นะคะสำหรับนี้ครูปุ๋ยก็ขอเซ y ก o นบายไปก่อนนะคะบาย